Selamat pagi, ini kedai kopi. ว่าจะยืนตรงนี้ customer hantar satu Myvi. ต้องยอมแลกด้วยกี่น้ำตา พลาดกี่ครั้งล้มมากี่ทีก็ยังไม่ยอมจากทางที่ฝัน เพราะหัวใจนั้นมันยังตะโกนว่ามันยังไม่ถึงเวลากูเดินมาคนเดียวบนถนนที่โดดเดี่ยวมีแค่เงาที่เกี่ยวพันมีแค่มันรู้ว่าเราเป็นใครล้มและลุกซ้ำไปซ้ำมาเหมือนเดิมหรือไงไม่มีมือไหนยื่นมามีแต่คำวิจารณ์มันคอยทิ่มแทงคำแดงเบาแต่แผลมันลึกข้างในที่ไม่ลงทั้งวันแต่ข้างในแตกสลายจะพังให้สุดก็เอาเลยสิแต่จะไม่ยอมให้มันจบลงเพราะชีวิตเรามันรบจริงไม่ใช่แค่คำในบทที่ใครเขียนให้เราOke.